Techno Valley pan khat ve mo ki kung tu ni iki hop son no iki gen no chuina bang hiam chi le Microsoft Word Excel PowerPoint te panina far is save khak no te pen bang chi lang ko chi lang ki laki thei di hiam chi thu ki gen sum no hi hang Microsoft Word pana hi zongina Excel pana hi zongina PowerPoint pana hi zongina file te alaki dan pen bel ki bangai na ayang tu ni na adi ka zadawina Microsoft Word to ong lak ting hing far is save lo te pen alaki na igen mai na bangen masanom ka hiam chi leตัว far is save โลแต่เป็นอีลากิกดิ้งเอาหุ่นเป็นก็จิรานะกิเชงยามจิอามาใส่นังเกนมาสนวมิงอีนะวันที่ไปเจนะ blank document ขัดละดีนะ blank document อีลาคิดจังอีนะอีตากะ far ละไปไม่ได้ far คิดจังอีนะอีตากะ more อมินะตัว more ปนินะ option ไป option นะบางมียามจิเลย save อมินะตัว save แมกแรงเป็นยา save auto recover information every จีนะอีตากะเป็นบางทีเลย minute ซ้อมกุกในคัดส่งจีนะกิเชงินะบางครั้งกิเชงยามจีเลในคัดส่งเป็นกิลักกิเทจีนะมั้งอีได้ดันกิลักกิเชงเทนะในหลังส่งจีเลละมินิซ้อมทุ่มปีนะในคัดส่งจีเลละมินิซ้อมกุกปีตัวฮิเล่ตัวอีฟาร์เซฟโลอีเซฟคักโลไม่มิดบางฮิเจนเลเป็นตัวไม่มิดคิดรอในคัดส่งคิดส่งบางกิลักกิเทมั้งตัวแหละตัวนะfar is save ข้างโลกแต่เป็นกุยจิลักดิ้งยามจีสุกแบบไรนี่มั้งอีนะวันที่ไปคิดใจนะ blank document ละดิ้ง blank document ละคิดใจนะ file มาไปกี่ดิ้งนะคิดตะกะเป็น far is save ข้างโลกแต่เป็นน้ำเนียกิลักกิเทมั้งน้ำเนียกิลักกิเทนะเอามาใส่นะ open ไปดิ้ง open ไปแล้วเป็นตะกะ recent อมดิ้งตัว recent น้อยเป็นบอมดิ้งยามจีแหละอีตะกะrecover unsaved document จิมดิที่แมกแรงเป็นอีฟาร์เซฟคักโลกแต่เป็นฮิตากรรมปอนี่ไม่ได้แต่ใจฮอนนับไปเป็นฮิละฮิตเทคโนโลยีบางฮิละเทคโนโลยีเป็นคลิกแมกดีนะ open แมกแรงเป็นตัวไฟล์เซฟคักโลกเป็นองค์กิหงกิเทปะมั้งที่เป็นอันนำคัดนะอันนำนี้นะแล้วจะงาเป็นฮิละ open ไปนั่นเลยนะ info ไปมั้ง info ไปดีตัว info ไปคิดจังนะยะ manage documentแมกแรงเป็นนิยมดิน save as และ recover unsaved document จีนะ recover unsaved document เป็นแมกแรงเป็นเดนะอี save ข้างโลกไฟล์แต่มันไปกี่มั้งแต่เป็นยันนับไป save แมกินะคลิกแมกินะ open แมกแรงเป็นกี่ของกี่มั้งที่ Microsoft Word ดันมา Microsoft Excel Microsoft PowerPoint แต่ต้องเป็น far is save คักโลกแต่เป็นกิลักกิเทกิลักกิเทตรงนี้วัดด้านมาเป็นอามายปงสานากิบังมามั้งตัวแบบทำเลยนะกิลักกิคนดิ้งแต่ตรงกิเชงเทมั้งตัวนั้นตัวมีนะลักสุกปักเลย Excel ลง Excel ห้องดิ้งยังคิดจังอีนะ blank workbook ละดิ้งแล้วคิดจังกิลักกิคนดิ้งเชงปักแรงมั้งอีตะกัน moreจัง option จังอ่ะ save อีตากับเป็นอีได้ดันกิเชงได้ไม่ได้ตัวโอเคแม็กนี้ตัวคิดจังนะ far is save ข้างโลกแต่เป็นเฮีย far มาไปดีงี้นะอย่า open นะแต่จังอีตากับ recover unsaved workbook แม็กแรงเป็น is save ข้างโลก file แต่หลุดกิกที่นะมอกกิมุกิกที่ตัวแบบทำเราว่านี่นะ info ว่าไปแล้วดีตัวจังเนี้ย manage workbook ก็ต้องอีตากับ recover unsaved workbook แม็กแรงต้องเป็นfar is save ข้างโลกนาแต่มุนักกิไปกิเทมั้งที่ด้านมาต้องเป็น PowerPoint ต้องตัวด้านมามั้ง PowerPoint ต้องตัวด้านมาอีนะ blank document ละดีจังฮิตากะเชงหนาไม่ได้บางคนแต่งละเชงเท save ฮิตากะมินิทก็นบจากกิก็เทจังนะก็ด้านละกิเทดียาม open ไป recover unsaved presentation ให้กิเลยา info manage presentation recover unsaved presentation กิลักกิเทมั้ง ไฟ
file save khak lo te lucky ka nga lo na hi zongina hi video ya changina tel lo na om le comment pa na hi zongina ki dong the hi chi ang za sang ma ming nung dam ma mai le